ออมความรู้ออมวิชาออมปัญญาออมสคูลข้อ 7 ครับคลื่นหน้าตรงความยาวคลื่น3เซนติเมตรเคลื่อนที่ผ่านช่องเดี่ยวที่มีความกว้าง 7.2 เซนติเมตรจะเกิดแนวปรับทั้งหมดกี่แนวนะครับนั้นเรามีช่องเดี่ยวนะครับช่องเดี่ยวกว้าง 7.2 เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีคลื่นนะครับคลื่นหน้าตรงขอแทนด้วยสัญลักษณ์อย่างนี้แทนหน้าคลื่นแล้วกันนะครับคลื่นหน้าตรงอาจจะประมาณนี้นะครับความยาวคลื่น3เซนติเมตรนะครับดังนั้นเราได้ตรงนี้เป็นแลมด้านะครับแล้วก็ได้ความกว้างคือ d ถูกไหมครับจะเกิดแนวปรับได้ครับก็คือมีเงื่อนไขว่า d เนี่ยต้องมากกว่าแลมด้าจึงจะเกิดแนวปรับจากการเลี้ยวเบนได้นะครับข้อนี้ครับผ่านช่องเดี่ยวคือการเลี้ยวเบนนะครับซึ่งการเลี้ยวเบนเนี่ยเรามีสูตรว่า d sin เซตาเท่ากับ n แลมด้านะครับในกรณีนี้เซตาของเราเนี่ยเป็น90องศานะครับก็เป็น d คือ 7.2 นะครับคูณด้วย sin 90องศาเป็น90องศาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นคลื่นหน้าตรงนะครับคลื่นหน้าตรงแสดงว่าตรงนี้เนี่ยหน้าตัดของมันต้องมาตั้งฉากกับแนวช่องตรงนี้นะครับเท่ากับ n แลมด้าคือ3นะครับ sin 90ตรงนี้เป็น1นะครับ 7.2 คูณกับ1ไปก็เป็น 7.2 นั้นได้ว่า n เนี่ยครับก็คือ 7.2 หารด้วย3ก็คือ 2.4 นะครับ n เป็น 2.4 แปลว่าอะไรครับที่แนวปรับนะครับเขาจะหาแนวปรับนั้นเราต้องไล่ดูครับแปลว่าถ้าจุดตรงนี้ครับที่มันตั้งฉากกับแนวของหน้าช่องคลื่นตรงนี้พอดีคือระยะทาง 2.4 แลมด้านะครับ 2.4 แลมด้านั้นจากจุดจากช่องจากกลางครับจากตรงกลางเนี่ยถ้าขยับมา1แลมด้าก็จะเป็นแนวปรับที่1นะครับขยับมา2แลมด้าก็จะเป็นแนวปรับที่2นะครับซึ่งแนวปรับที่3ก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะแนวปรับที่3ต้องขยับห่างออกมา3แลมด้าแต่อันนี้สุดที่ 2.4 แลมด้านะครับนั้นแปลว่าเราจะเกิดแนวปรับขึ้นทั้งหมด4แนวนะครับไม่ใช่2แนวนะเพราะอย่าลืมว่ามีฝั่งขวาแล้วต้องมีฝั่งซ้ายด้วยครับฝั่งซ้ายก็มี n1 เหมือนกันครับเป็นที่ความยาว1แลมด้าครับแล้วก็มีโหนดที่2ที่ความยาว2แลมด้านั้นข้อนี้ครับจะตอบว่าเกิดแนวปรับทั้งหมด4แนวนั่นเองนะครับเป็นคำตอบนะครับดังนั้น1คือต้องระวังให้ดีนะครับว่ามันมีทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะครับเราต้องเข้าใจความหมายด้วยนะว่า 2.4 แลมด้าเนี่ยคือมันเสียบขอบตรงนี้พอดีนะครับไม่ใช่ว่าจะปัดลงนะครับหรือว่าถ้าสมมุติเราเห็นเป็น 2.7 แลมด้าสมมุติคิด n ได้ 2.7 นะครับจะปัดขึ้นไม่ได้นะครับต้องดูนะครับถ้าสมมุติ n เป็น 2.7 ก็คือเสียบขอบตรงนี้เป็น 2.7 แลมด้าn ฝั่งขวาก็เกิดได้2โหนดอยู่ดีเพราะโหนดที่3จะเกิดได้ต้อง3แลมด้าเท่านั้นนะครับงั้นข้อนี้ครับดูฝั่งซ้ายฝั่งขวารวมแล้วมีทั้งหมด4แนวนะครับ